จาก Channel Point View ค่ะวันนี้วิวจะมาสอนทำกุมารทองค่ะแต่ว่าสอนก็ไม่เชิงหรอกเอาเป็นว่าจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกุมารทองซึ่งเป็นผีที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงตนหนึ่งของไทยแล้วกันค่ะซึ่งเรื่องราวของกุมารทองที่วิวจะนำมาเล่าในวันนี้เนี่ยนะคะก็นำมาจากเล่มนี้เลยค่ะตำนานผีไทยของส.พลายน้อยนะคะนอกจากนั้นก็อาจจะผสมไปด้วยความเชื่อต่างๆของคนในสังคมนะคะเพราะว่าพูดถึงเรื่องผีเนี่ยชัดเจนมากว่ามันเป็นความเชื่อชาวบ้านนะดังนั้นแต่ละที่แต่ละท้องถิ่นอาจจะเชื่อไม่เหมือนกันถ้าสมมติว่าใครฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแถวบ้านฉันเลี้ยงกุมารไม่ได้เลี้ยงแบบนี้เลยอะไรยังไงนะคะก็คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลยค่ะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะว่าถิ่นไหนที่ไหนเชื่อแบบไหนอะไรยังไงค่ะก่อนที่จะไปฟังเรื่องกุมารทองกันเนี่ยนะคะขออย่างหนึ่งได้ไหมคะใครที่ยังไม่ได้กดปุ่ม subscribe นะคะกดปุ่ม subscribe ก่อนแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดปุ่มกระดิ่งเล็กๆที่อยู่ด้านข้างนะคะกดทีนึงค่ะจะได้ไม่พลาดทุกครั้งเลยที่วิวอัพคลิปใหม่เนาะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยพูดถึงกุมารทองนะคะเชื่อว่าแทบทุกคนน่าจะรู้ว่ากุมารทองเป็นผีเด็กค่ะเพราะว่ากุมารใช่ไหมกุมารก็แปลว่าเด็กอยู่แล้วซึ่งจริงๆศัพท์คำว่ากุมารคำนี้นะถ้าจำไม่ผิดถอดรากศัพท์นู่นนี่นั่นไปแล้วเนี่ยจะมีความหมายประมาณว่าอุ๊ยตัวอะไรตายง่ายจังก็หมายถึงเด็กทารกนั่นเองก็เด็กเล็กๆอ่ะนึกสภาพการเลี้ยงเด็กในสมัยโบราณยังไม่มีวัคซีนยังไม่มีหมอเด็กยังไม่มีการฝากครรภ์นู่นนี่นั่นช่วงเวลาที่เด็กเป็นเด็กเล็กมากๆเนี่ยก็จะเป็นช่วงวิกฤตและว่างั้นเถอะทำให้เสียชีวิตได้ค่อนข้างง่ายนะคะแต่ว่าด้วยวิทยาการสมัยปัจจุบันทำให้เด็กๆเนี่ยลดการตายลงซึ่งพูดถึงเรื่องการตายง่ายแล้วเกี่ยวข้องอะไรกับกุมารทองคือในสมัยโบราณเนี่ยนะคะการคลอดลูกเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมันไม่ได้มีการผ่าท้องคลอดสมมุติว่าคลอดออกมาแล้วติดนู่นนี่นั่นก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากให้หมอตำแยนั่งขย่มพุงไปเรื่อยๆแบบว่าจับพยายามดันนู่นนี่นั่นให้ออกมานะคะซึ่งสุดท้ายแล้วค่ะเหตุการณ์เหล่านี้ส่งผลทำให้ผู้หญิงในสมัยโบราณเนี่ยคลอดลูกตายเยอะมากซึ่งการที่ผู้หญิงเนี่ยตายทั้งที่ยังท้องอยู่คือบางคนก็ยังคลอดไม่ออกนึกออกใช่ปะเด็กก็ยังอยู่ในท้องอยู่เนี่ยเขาเรียกอาการนั้นว่าตายท้องกลมซึ่งการตายท้องกลมเนี่ยนะคะจะถือว่าเป็นการตายที่ค่อนข้างเฮี้ยนพอสมควรเลยทีเดียวก็คือเชื่อว่าวิญญาณที่ตายท้องกลมเนี่ยจะมีฤทธิ์มากก็มีฤทธิ์มากทั้งแม่และลูกด้วยนะคะซึ่งในสมัยโบราณค่ะก็เลยกลายเป็นมีความเชื่อว่าจะนำเอาเด็กที่ตายในท้องแม่ตอนท้องกลมเนี่ยออกมาปลุกเสกผ่านพิธีต่างๆนานาซึ่งการปลุกเสกแบบนี้จะทำให้ผีเด็กที่ปลุกเสกขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นผีที่มีอิทธิฤทธิ์ต่างๆนานามากมายแล้วก็สามารถใช้สอยต่างๆได้ค่ะเราเรียกผีเด็กอย่างนี้ว่ากุมารทองนั่นเองที่สำคัญนะถ้าสมมติว่าเป็นเด็กที่ตายในวันอังคารหรือวันเสาร์เนี่ยจะถือว่าเป็นเด็กที่มีฤทธิ์มากเป็นพิเศษนะคะซึ่งในสมัยปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะลำบากนิดนึงที่จะไปเอาศพเด็กตายท้องกลมมาทำพิธีนู่นนี่นั่นเพื่อให้ออกมาเป็นกุมารทองนะดังนั้นในปัจจุบันเขาก็เลยนิยมจะใช้ตุ๊กตาหรือว่ารูปเด็กต่างๆมาปลุกเสกแล้วก็เชื่อว่าเรียกวิญญาณเด็กเข้ามาไว้ในนี้แล้วค่ะคือสมัยนี้คงไม่มีใครเอาศพเด็กมานั่งย่างเพื่อทำกุมารทองแล้วนะยกเว้นข่าวเบอร์แบบนานมาแล้วข่าวเนนเนนแอร์อะไรทำนองนี้นะซึ่งก็ถ้าใครทันก็แก่พอสมควรแล้วนะคะน่าจะบอกอายุกันพอสมควรนะจ๊ะเมื่อได้กุมารทองมาแล้วเนี่ยนะคะเขาก็เชื่อว่าถ้าใครเลี้ยงดูกุมารไว้อย่างดีเนี่ยนะจัดการบูชาหาของมาถวายนู่นนี่นั่นโดยเฉพาะของที่กุมารชอบก็จะทำให้เจริญรุ่งเรืองกุมารสามารถช่วยได้สามารถใช้งานเอาไปทำนู่นทำนี่ได้นะคะซึ่งเราของที่กุมารทองชอบเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นของที่เด็กชอบนั่นเองจะเห็นว่าถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะมีพวกของเล่นมีพวกขนมนมเนยต่างๆนานาถ้าเป็นสมัยนี้ก็จะพัฒนาเป็นแบบยาคูหรือว่าเป็นของเล่นที่ไฮโซขึ้นตามสมัยปัจจุบันจะเป็นiPad อะไรก็ว่ากันไปนะคะหลายคนที่เลี้ยงกุมารเนี่ยก็จะมีความเชื่อว่าจะมีเสียงเด็กเล่นบ้างวิ่งเล่นบ้างอะไรบ้างอยู่ในห้องนะคะหลายคนฟังแล้วก็แบบง่ายไปคลิปนี้ง่ายไปเรื่องกุมารทองพี่ต้องเล่าละเอียดกว่านี้สิไหนบอกว่าจะบอกวิธีทำกุมารทองไงถ้าเราจะดูวิธีทำกุมารทองแบบละเอียดนะคะเราต้องไปดูที่วรรณคดีเรื่องนึงเลยค่ะนั่นก็คือเรื่องขุนช้างขุนแผนนั่นเองเชื่อว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนคุ้นเคยกันอย่างดีนะคะแล้วเมื่อพูดถึงกุมารทองเนี่ยกุมารทองซึ่งมีชื่อเสียงมากที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะก็น่าจะเป็นกุมารทองของขุนแผนนี่แหละค่ะพูดถึงกุมารทองของขุนแผนเนี่ยจะบอกเลยว่าในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนค่ะมีการเล่าวิธีทำกุมารทองของขุนแผนอย่างละเอียดเลยแล้ววิธีการทำกุมารของขุนแผนเนี่ยอาจจะแตกต่างจากกุมารอื่นๆไปบ้างเล็กๆน้อยๆตรงที่มาของเด็กนี่แหละค่ะ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่โหดพอสมควรเลยนะแอบแทรกนิดหนึ่งจะว่าไปเพิ่งนึกได้เคยทำสรุปรามเกียรติ์ตั้งแต่ต้นจนจบก็ทำไปแล้วพระอภัยมณีตั้งแต่ต้นจนจบก็ทำไปแล้วอีเหนาต้นจนจบก็ทำไปแล้วแต่เพิ่งรู้ตัวค่ะว่ายังไม่เคยเล่าขุนช้างขุนแผนตั้งแต่ต้นจนจบเลยถ้าใครอยากให้วิวเล่าเรื่องขุนช้างขุนแผนตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะก็คอมเมนต์บอกด้านล่างมาเลยค่ะเป็นการกดดันวิวจะได้รู้สึกมีกำลังใจในการทำขึ้นนะหรือว่าจะกดตัวไอตรงนี้แล้วก็โหวตเพื่อให้วิวทำก็ได้ค่ะกลับมาเรื่องกุมารทองของคุณแผนกันต่อกุมารทองของคุณแผนค่ะมีที่มาจากโศกนาฏกรรมความรักครั้งหนึ่งของคุณแผนนะคะกับนางบัวคลี่นางบัวคลี่นี่เป็นเมียของคุณแผนอีกคนนึงค่ะซึ่งเป็นลูกโจรคือเดิมเนี่ยคุณแผนก็อยู่ในเมืองเป็นรับราชการปกติใช่ไหมแต่ว่ามีช่วงหนึ่งคุณแผนเกิดทำความผิดแล้วจำเป็นจะต้องหนีเข้าไปในป่าค่ะแล้วหนีเข้าไปในป่าเนี่ยก็ไปอาศัยอยู่กับกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งซึ่งตอนที่เข้าไปอาศัยเนี่ยโจรก็มีการยกลูกสาวให้ก็คือนางบัวคลี่นี่แหละให้เป็นเมียของคุณแผนนะคะคุณแผนก็อยู่กินกับนางบัวคลี่แล้วก็อยู่กับโจรช่วยโจรทำมาหากินบ้างเล็กๆน้อยๆไปวันๆนะคะแต่ว่าคุณแผนเนี่ยจะไม่ค่อยช่วยเหลือเท่าไหร่เพราะว่ายังไงก็รู้สึกว่าฉันเป็นฝ่ายดีนะคือถึงฉันจะทำชั่วได้บ้างแต่ให้ไปปล้นฆ่าคนเนี่ยฉันก็ไม่อยากจะทำเท่าไหร่ถึงฉันจะเก่งก็เถอะทำให้เหล่าโจรเนี่ยรู้สึกโกรธแค้นมากประมาณว่าแบบฉันให้ข้าวให้น้ำแกให้เมียแกให้ทุกอย่างทำไมแกถึงไม่ช่วยงานฉันเลยอะไรอย่างนี้นะคะพอโจรโกรธใช่ไหมก็จะต้องมีการมาหาเรื่องทะเลาะกันเมื่อทะเลาะนู่นนี่นั่นกันก็พบว่าคุณแผนมันเก่งนี่นาคือเหล่าโจรเนี่ยตอนแรกก็กะจะสั่งสอนคุณแผนแหละให้รู้ว่าแบบเฮ้ยใครใหญ่ให้มันรู้ซะบ้างอะไรอย่างนี้นะคะแต่พอไปสู้กันจริงๆเนี่ยก็สู้คุณแผนไม่ได้เลยนึกสภาพโจรที่เป็นใหญ่อยู่รับคนมาอยู่ในหมู่บ้านแล้วอยู่ดีๆเก่งมากปราบไม่ได้พูดก็ไม่เชื่อฟังเขาก็จะต้องคิดว่าแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วจังหวะนี้ฉันต้องฆ่ามันทิ้งถ้าไม่ฆ่ามันทิ้งเนี่ยวันหนึ่งมันเกิดอยากต่อต้านขึ้นมาหรืออยากล้มฉันขึ้นมาเนี่ยฉันจะทำยังไงนะคะดังนั้นค่ะโจรก็เลยตัดสินใจไปบอกนางบัวคลี่ซึ่งเป็นลูกสาวของตัวเองเนี่ยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วผัวแกเนี่ยเก็บไว้ไม่ได้แล้วนะวางยาฆ่ามันทิ้งเย็นนี้ทำกับข้าวให้มันกินเนี่ยวางยาฆ่ามันทิ้งเลยนะอย่าเก็บไว้อย่าไปเสียดายเลยซึ่งบังเอิญว่าตอนนั้นนะคะนางบัวคลี่เนี่ยท้องลูกของขุนแผนอยู่ก็ท้องแก่แล้วพอสมควรแหละแต่ว่าด้วยความเก่งกาจของขุนแผนต่างๆนานานะคะทำให้ขุนแผนเนี่ยจับได้ว่าเฮ้ยนางบัวคลี่วางยาฉันทำให้ขุนแผนเนี่ยโกรธแค้นมากแล้วก็ฆ่านางบัวคลี่ทิ้งเลยค่ะเมื่อฆ่าแล้วเนี่ยก็เสียดายลูกตัวเองที่อยู่ในท้องนางบัวคลี่ไม่รู้จะเอาไปทำยังไงดีก็เลยตัดสินใจว่าเอาลูกนี่แหละไปทำกุมารทองเพื่อที่กุมารทองลูกพ่อมาอยู่รับใช้พ่อแทนแล้วกันนะลูกอย่าไปอยู่เลยกับแม่กระบวนการทำกุมารทองของขุนแผนเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนนางบัวคลี่ตายค่ะขั้นตอนแรกเลยเนี่ยนะขุนแผนต้องไปหลอกล่อนางบัวคลี่ก่อนเพื่อให้นางบัวคลี่ตกลงรับปากว่ายกลูกในท้องเนี่ยให้ขุนแผนก็มีการถามว่าแบบลูกในท้องพี่ขอได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งแน่นอนว่านางบัวคลี่ก็เห็นว่าเป็นลูกขุนแผนนางบัวคลี่ก็แบบก็ลูกพี่ไงก็เอาไปสิไม่เห็นเป็นไรเลยนะคะพอได้รับการยืนยันจากปากแม่นะคะว่าอนุญาตแล้วจ้าเด็กคนนี้เป็นของฉันขุนแผนก็จัดการฆ่านางบัวคลี่ทิ้งเลยค่ะเมื่อฆ่านางบัวคลี่ทิ้งเนี่ยก็แหวกเอาลูกในท้องออกมาแหวกได้วัตถุดิบต่างๆในการทำกุมารทองมาแล้วนะคะขุนแผนก็เดินทางไปที่สถานที่ทำพิธีแห่งหนึ่งค่ะเสร็จแล้วก็จัดการเตรียมพื้นที่โดยการจุดไฟขึ้นมากองหนึ่งนะคะเสร็จแล้วนะคะก็เอาไม้ชัยพฤกษ์ขึ้นมาตั้งเป็นเหมือนกระโจมนะวางอยู่เหนือไฟแล้วก็เอาลูกของตัวเองเนี่ยนะคะซึ่งเป็นศพเด็กเนี่ยนะวางบนไม้นั้นค่ะเสร็จแล้วนะคะคุณแผนก็จัดการเขียนยันบนตัวเด็กค่ะคือเขียนยันนารายณ์แผงฤทธิ์แปะไว้ที่หัวเด็กส่วนที่พื้นดินเนี่ยนะคะคุณแผนเขียนยันพระแม่ธรณีเอาไว้ค่ะก็เรียกได้ว่าให้พื้นดินปกป้องด้วยอะไรแบบนี้เลยทีเดียวนะคะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะคุณแผนก็เอาไม้รักหมายถึงไม้ของต้นรักนะที่ปักไว้4ชิ้นด้วยกันค่ะเมื่อปักไว้เสร็จแล้วเนี่ยก็มีการเขียนยันเพิ่มเติมปักธงต่างๆนานาแล้วก็เอาสายสิญจน์เนี่ยวนรอบๆนะคะส่วนที่เพดานของพิธีเนี่ยก็ลงยันเหมือนกันนะเป็นยันสังวาลอมรินทร์ก็คือสังวาลพระอินทร์นั่นแหละเท่านั้นยังไม่พอนะคะยังมีการเอาไม้อื่นๆมาใช้อีกได้แก่ไม้มะริดกับไม้กันเกลาค่ะหลังจากที่เตรียมของอะไรเสร็จเรียบร้อยพิธีก็เริ่มต้นขึ้นค่ะโดยขุนแผนเนี่ยนั่งย่างกุมารทองก็คือนั่งหมุนพลิกลูกไปเรื่อยๆเนี่ยนะแล้วก็บริกรรมคาถาต่างๆไปทั้งคืนเลยค่ะส่วนคาถาที่บริกรรมเนี่ยนะคะในขุนช้างขุนแผนอาจจะไม่ได้เขียนละเอียดนะแต่คาถาโดยทั่วไปที่เขาใช้บริกรรมสร้างกุมารทองเนี่ยนะคะก็เป็นคาถาประมาณว่ากุมารทองที่รักเจ้าเป็นมหาพูดมีฤทธิ์ยิ่งใหญ่สามารถไปในทุกทิศเข้าไปในทุกบ้านเข้าสู่หัวใจคนทุกคน
เที่ยวไปอย่างมีเดชด้วยอานุภาพของพระรัตนตรัยด้วยเดชของพระรัตนตรัยและด้วยกำลังฤทธิ์ของเทพเจ้าทั้งหลายเจ้าจงเป็นกุมารที่มีฤทธิ์ยิ่งใหญ่นะคะเสร็จแล้วก็ย่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆระหว่างที่ย่างก็ยังมีคาถาบทหนึ่งที่เขามักจะใช้กันค่ะก็คือคาถาที่บอกว่ามาเถิดเจ้ามหาพูดเจ้าเป็นผู้ที่เสมอด้วยมนุษย์เสมอด้วยเทวดาเจ้าต้องทำตามคำของพ่อให้สำเร็จผลอย่างสมบูรณ์ทำนองนี้หลังจากที่บริกรรมคาถาย่างไปต่างๆนานาจนกระทั่งพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าเท่านั้นแหละค่ะพิธีทำกุมารทองก็เกือบจะสำเร็จแล้วเหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการลงรักปิดทองนั่นเองรักนี่ก็เป็นน้ำยางของไม้ชนิดหนึ่งเนี่ยนะสามารถเอามาทามันจะเป็นสีดำๆถ้าเป็นรักแท้ไม่ใช่รักเทียมรักแท้หมายถึงน้ำยางรักแท้ๆเนี่ยมันจะเป็นสีดำโอ๊ยเล่นมุกอะไรก็ไม่รู้พอนะคะเอาเป็นว่าเมื่อทาน้ำยารักลงไปแล้วเนี่ยนะเราก็จัดการปิดทองนะคะน้ำยางรักตัวนี้ค่ะมันจะทำหน้าที่ดูดทองทำให้ทองเนี่ยเนียนเรียบเหมือนเวลาเราปิดทองพระพุทธรูปถ้าเราปิดด้วยตัวเองจะเห็นว่ามันยังเป็นแผ่นอยู่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเคยหล่อพระเนี่ยก่อนที่เขาจะปิดทองแบบที่เราเห็นเนียนเนี่ยเขาจะทารักก่อนนะคะมันจะทำให้เนียนกริบแบบนั้นเลยหลังจากลงรักปิดทองเสร็จค่ะขั้นตอนการทำกุมารทองก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์เราสามารถทำกุมารไปเลี้ยงได้ทันทีนะคะโดยการนำไปสร้างเรือนเล็กๆให้แล้วก็ถวายของต่างๆนานาที่เล่าไปในตอนต้นค่ะหลังจากที่มีกุมารทองเรียบร้อยแล้วก็ต้องอย่าลืมนะคะว่ากุมารถือว่าเป็นเด็กในบ้านค่ะดังนั้นทุกครั้งที่จะทำอะไรถ้าเรารู้สึกว่าเราจะต้องเรียกลูกเราไปทำด้วยเราต้องเรียกกุมารไปด้วยนะเช่นถ้าสมมติว่าจะกินข้าวก็ต้องเรียกกุมารทองไปกินด้วยต่างๆนานาค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกุมารทองนะคะหวังว่าจะได้ความรู้กันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวค่ะแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ค่ะ subscribe เสร็จแล้วกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆด้วยนะมันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเลยที่วิวอัพคลิปใหม่ค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเรื่องกุมารทองความเชื่อเรื่องผีอะไรพวกนี้นะคะก็เป็นความเชื่อของคนกลุ่มหนึ่งในที่นี้วิวไม่ได้บอกว่ามันถูกต้องตามหลักศาสนาหรือไม่ถูกต้องตามหลักศาสนาหรือว่ามีจริงไหมหรือว่าไม่มีจริงไหมหรือว่าไม่มีจริงหรือเปล่านะคะในที่นี้ขอวางตัวเองในฐานะคนที่อยากศึกษาเรื่องนี้แล้วก็อยากรู้ว่าคนที่เชื่อยังไงดีกว่าค่ะน่าจะทำให้สบายใจกับทุกฝ่ายนะคะบาย